คนก็วิ่งมั่งอะไรมั่งเงี้ยจอยก็มานั่งเสลออยู่ตรงเนี้ยจ้ะเพื่อนๆนั่งเหมือนคนไร้บ้านมากเลยเนาะอนาถาประมาณนี้เพื่อนๆไม่นั่งละจอยดูเหมือนคนไร้บ้านมากเลยเพื่อนๆ เดินดีกว่าเดินเหมือนเขาเนาะมานั่งบ้าอะไรคนเดียวอยู่ตรงนี้ฮะลมก็แรงด้วยฮะสวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆเนาะวันนี้ก็มาดูแฟนวิ่งจ้ะวิ่งแบบวิ่งเขาเรียกเทรนเนอร์เดย์เนาะเหมือนกับว่าวิ่งซ้อมจ้ะซ้อมวิ่งซ้อมนั่นแหละจ้ะนะไม่ได้ว่ามาวิ่งจริงๆจะคือว่ามันจะมีทุกวันเสาร์เนาะมันจะมีอยู่ในยอร์กกับนอกยอร์กจ้ะตรงนี้ตรงที่ University จ้ะลมแรงจ้ะวันนี้อากาศที่อังกฤษจะลมแรงฝนจะตกหนักนะไปจอยจะพาไปดูตอนนี้ก็คือไอ้ University กันจ้ะธรรมชาติยามเช้าก็จะเป็นอย่างนี้โอ้ยดูห่านเรียกห่านหรือเปล่าบ้านเราไม่ใช่ห่านนะเขาเรียกสวอนที่นี่งามไหมเพื่อนๆมีกี่ตัวเนี่ยมี1 ตัว2 ตัว3 ตัว4 ตัวจ้ะเพื่อนน้ำงมห่าอะไรกันไม่รู้นะตลกไหมเขาคิดว่าเราจะเอาอาหารให้เขากินหรือเปล่าเนี่ยคงไม่หรอกอีกตัวหนึ่งก็ปากแดงเพื่อนดูดิกลมมุดใหญ่เลยค่ะนี่จ้ะเห็นไหมท้องฟ้ามืดแล้ววันนี้เนาะเพื่อนๆเนาะอากาศไม่ดีจ้ะเพื่อนๆอากาศไม่ดีนี่จ้ะเดี๋ยวคนเขาก็จะวิ่งมาทางนี้แหละจ้ะวิ่งมาทางนี้เนี่ยตรงข้างหน้าด้านนี้ก็จะเป็นแม่น้ำจ้ะลมมันแรงเพื่อนๆเอ้ยถ้าวันไหนจอยจะมาที่นี่นะลมจะแรงมากเบื่อมากเลยเนี่ยต้องตะโกนคุยเนี่ยฝนมันจะตกด้วยจ้ะจอยคิดว่านะลมแรงโอ้โหขนมีแต่ขนเป็ดเพื่อนๆเต็มถนนเลยขนเป็ดขี้เป็ดฮะเต็มถนนเลยเนี่ยข่าวตามนะเห็นไหมมองให้เขาข่าวเหมือนปุยฝ้ายอ่ะขนจากขนเป็ดเดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆมีแต่ขนเป็ดเยอะเกินไงเนี่ยต้นทับแอปเปิ้ลเพื่อนๆหลายต้นเลยมันต้องซื้อมาปลูกนะเนี่ยดูมีแต่ดกๆจ้ะแล้วเก็บเขาไม่ได้หรอกจอยไปเก็บไม่ได้จากแคปแอปเปิ้ลเนาะเขาปลูกจ้ะที่คอเลจเขาปลูกนี่ก็ต้นละ20-30 ปอนด์ประมาณนี้จ้ะจอยจะให้ดูเป็ดเพื่อนๆจอยเดินเหยียบขี้มันหลายกองเลยเพื่อนๆต้องเดินหลบยิ่งกว่าอะไรอีกอะขี้เป็ดเยอะมากเลยเดี๋ยวให้ดูเป็ดข้างหน้านะนู่นจ้ะเป็นฝูงเลยเห็นไหมขนมันร่วงซาเซเลยเนี่ยดูเป็ดฮะ University เป็ดฮะมาสิมานี่เรียกมันคงจะรู้เรื่องอ่ะนะไปย่อยละจ้ะเนี่ยเด้อดูซะเพื่อนๆดูซะถ่ายไปทุกเงียนบนท้องฟ้าเลยครับเพื่อนๆเอ้ยเห็นไหมเพื่อนๆจะบอกให้จอยไปจับไปลุงไปลาบของเขาเด้อเพื่อนๆเด้อจอยยังไม่อยากเข้าคุกณตอนนี้เดี๋ยวจอยเขาไปซื้อกินแล้วก็ได้หรอกเนาะนู้นมียาวไปถึงนู้นแหล่งน้ำตรงนู้นจ้ะมันไปวางไข่ตรงไหนแล้วเนี่ยนะโอ้โหไอ้โคตรมันปิวเข้าปากจอยฮะโอ้ยลมก็แรงเหลือเกินดูเพื่อนๆมันยืนอ่ะเต็มเลยลมปิวข่นเข้าปากเมื่อกี้
มากนักประมาณเนี้ยเนาะถ่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตไปดูเข้าปากภาษาประมาณเนี้ยเพื่อนๆโอ้แดดมันก็ไม่เป็นกำมันก็ไม่เป็นกำลังใจมันก็ไม่เป็นใจให้จอยเพื่อนๆเลยนะหาเห็ดด้วยนั้นเนี่ยมองตานี่ก็เลือบมองหาแต่เห็ดนะมันคงไม่ทันเป็ดแล้วนะเพื่อนๆเนาะเห็ดเนาะเป็ดมันคงจะจิกหมดแล้วแหละนั่งจะนั่งพักลมแรงนะเพื่อนๆเดี๋ยวขอโทษเด้ออากาศวันนี้รู้สึกไม่เป็นใจให้จอยเลยมายูนิเวอร์ซิตี้อะไรวันนี้เนาะโอ้กะจะมาเดินเป็นเด็กวัยรุ่นสักหน่อยไม่ได้เรื่องเลยนะจ๊ะธรรมชาตินึงกำลังจะมีเด็กคนจีน2 คนกำลังจะมายูนิเวอร์ซิตี้ถ้าพูดภาษาไทยจอยก็ลิ้นพันกันนะจ๊ะนะภาษายูนิเวอร์ซิตี้เขาเนี่ยเห็นไหมลมแรงเนาะหูแตกเลยทีนี้เป็นไงล่ะเห็นไหมเข้ามากันเต็มละเดี๋ยวจะนักศึกษากำลังไปUniversity นั่นแหละอันนี้ก็พื้นที่ University ทั้งนั้นเลยจ้ะเพื่อนๆคนก็วิ่งมั่งอะไรมั่งเงี้ยจอยก็มานั่งเสลออยู่ตรงเนี้ยจ้ะเพื่อนๆนั่งเหมือนคนไร้บ้านมากเลยเนาะอนาถาประมาณนี้เพื่อนๆเอ้ยดูจอยไม่นั่งละจอยดูเหมือนคนไร้บ้านมากเลยเพื่อนๆ เดินดีกว่าเดินเหมือนเขาเนาะมานั่งบ้าอะไรคนเดียวอยู่ตรงนี้ฮะลมก็แรงด้วยฮะเดินเพื่อนๆเดินอาจจะมองสามีเริ่มวิ่งหรือยังเนี่ยถ้าจอยมาที่นี่ทีไรนะเพื่อนๆจะบอกให้ลมอย่างเงี้ยจะลมก็กวนจอยมากเลยคุณวิ่งตามหลังจอยก็ย่องอยู่นะเห็นปะนั่นแหละเดินจะเดินฟังเสียงลมไปกับจอยเซ็งมากไม่ได้เรื่องจะทำอะไรเนี่ยนะบ่น บ่นพามิโอไปก็บ่นให้เพื่อนๆฟังไปเมื่อกี้นู้เพื่อนๆเอ้ยเข้าไปดูนะไอ้ครับแอปเปิลนะเยอะมากแล้วมีหลายต้นด้วยลูกนี่ดกกิ่งแทบหักจ้ะแต่จอยไม่กล้าไปเก็บของเขาหรอกเขาปลูกเนาะในพื้นที่แบบเนี้ยไม่กล้าไปเก็บหรอกจ้ะถ้าเป็นแถวบ้านจอยจะกล้าอยู่จ้ะเพราะว่าเขาไม่ห่วงแถวบ้านจอยเนาะแถวนี้เราไปเก็บ14-15ฮะโดนจับเลยยังไม่พร้อมที่จะเข้าคุกเนาะตานี่ไม่ใช่มองอะไรนะเพื่อนๆมองดูว่าตรงไหนมันจะมีเห็ดขึ้นนะมองดูเห็ดไม่ใช่อะไรหรอกไม่มีก็ยังบอกถ้ามีก็คงแต่เป็ดกินหมดฮะเนาะเดินดูกันดีกว่าจะขึ้นบนเนินก็กลัวมากเลยเพื่อนๆกลัวอะไรรู้ไหมกลัวเสียงลมนี่แหละขึ้นไปหน่อยเถอะให้เพื่อนๆโน้หูแต่ลมมันแรงเป็นพักๆก็จะเพื่อนๆจอยก็เลยไม่ค่อยสะดวกจะถ่ายอะไรมากมายวันนี้เดินเข้าป่าหาเห็ดละไม่รอแล้วป่ามีฮะให้โทรหาจอยเอานะหาเห็ดก่อนหาเก็บไปก็ไม่กินนะเพื่อนๆกลัวตายขึ้นมาอีกเนอะยากอีกหาดูดิมีไหมเท่าเนี่ยเดินเสลอหาคนเดียวอยู่เนี่ยนะจอยเนี่ยเนาะเดินเสลออยู่เขาก็พาม่ากันเดินนะจอยก็ไม่พาม่าเดินเลยทั้งนั้นเดินหาเห็ดดีกว่าเพื่อมันจะแบบเจอแจ็คพอตแบบโอ้โหก็อะไรอย่างเงี้ยบานมาเลยงั้นนะเพื่อนๆเนาะเดินหาดูเป็นงั้นแหละเดินทางนี้ดีไหมเดินไปได้ป่ะเนี่ยคงเดินได้แหละเดินไปเพื่อนปวดหัวเวียนหัวกระจอยอยู่ในเนี้ยต้นอะไรไม่รู้ไปกินไม่ได้แล้วถ้าจอยตะคุ่มเข้าไปในป่าอย่างนี้น้องหมาวิ่งมากัดนะมันคิดว่าเป็นตัวหมูป่าฮะงั้นไม่ได้หรอกกลัวมันกัดลูกไอ้นี่ก็กินไม่ได้นะเพื่อนๆไม่รู้เป็นลูกอะไรอ่ะนะสีสวยเห็นไหมกินไม่ได้นะกินไม่ได้นะลูกอย่างเงี้ยเพื่อนๆบอกเลยอันนี้สีส้มจ้ะงามเนาะให้ดูเฉยอย่างนั้นแหละ
นั่นสีแดงจ้ะสีส้มเต็มอยู่มาดูกินไม่ได้หรอกเพื่อนๆกินแล้วก็ตายอย่างเดียวจ้ะจะก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเด้อเพื่อนๆเด้อฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจด้วยจ้ะบ๊ายบายทุกคน